วัสดีครับวันนี้เราไปนะครับวันนี้เราจะมาติดผ้าใบท้ายกระบะกันนะครับนี่แล้วเราจะดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างก็จะมีอันนี้เป็นเทปกาวไว้ติดท้ายกระบะติดฝาท้ายแต่นี่ไว้ติดฝาท้ายอันนี้เอาไว้ติดฝาท้ายนะครับนี่เป็นติดตุ๊กแกกระบะไม่ต้องในชั้นด้านข้างเราจะไม่ได้เป็นตีตัวแกนครับจะเป็นตัวเกาะโอเคเรามาดูขั้นตอนการติดตั้งเลยครับเพื่อนต้องทับกันดูการติดครับตรงนี้นะลูกตรงนี้เดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวดูหัวหลุดค่อยไปดึงตรงมุมก่อนนะครับเพื่อนๆต้องดึงตรงมุมก่อนนี่ดึงตะขออย่างนี้นะเพื่อนๆตะขอเกาะอะไรเนาะไล่เกาะเลยนะครับนี่ของนี้เสร็จแล้วพี่มิวถ่ายคลิปอยู่ใช่ไม่เรียบ Oh no อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ้านเดินไปที่หน้า